นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ react ซีรีส์เรื่องบ้านหลอน on sale ครับผม EP ที่2นะ Peaceful Property เรื่องราวนะครับผมตอน EP ก่อนนี่คือเขาปราบผีสำเร็จแล้วเนาะโดยการที่เหมือนกับสื่อสารกับผีรู้ว่าผีต้องการอะไรเลยพยายามจะสุ่มๆเอาว่าสิ่งนี้ผีอาจจะต้องการก็ได้ช่วยให้ผีเขารู้สึกว่าได้คลายทุกข์หรือได้ไปเกิดนะครับผมทีนี้เข้าสู่ EP 2แล้วนะครับผมเมื่อน้องโฮมของเราเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันเข้าท่าว่ะน่าจะเอามาช่วยได้นะครับผมว่าถ้าเอาพีชมาช่วยปราบผีอาจจะทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นอสังหาริมทรัพย์ของเขาก็จะขายได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าสู่ EP ที่2แล้วก็คือว่าอสังหาริมทรัพย์ชิ้นที่2จะเป็นที่ไหนนะครับผมผีจะเป็นยังไงเรื่องราวจะเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับบ้านหลอน on sale EP ที่2นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบ้านหลอน on sale EP ที่2ครับไปเลยกูไม่รู้หรอกนะว่ามึงใช้เทคนิคอะไรในการทำคลิปนี้ขึ้นมาแต่การที่มึงสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายกับอสังหาที่กูกำลังจะขายมึงต้องรับผิดชอบให้กูไปปราบผีให้หรือไงบ้านที่พี่สร้างมันสวยมากเลยนะครับมึงเองก็คงอยากจะหาเงินซื้อบ้านดีๆสักหลังใช่ไหมล่ะงั้นมึงกับกูเนี่ยร่วมมือกันร่วมทีมด้วยกันไหมล่ะข้าพเจ้าขออัญเชิญวิญญาณผีในโรงงานทำวิกแห่งนี้มาสิงสู่ในแก้วใบนี้มาแล้วบอกทีจะได้คุยกัน ผีทั่วแก้วเนี่ยเหรอในโรงงานผีเนี่ยเหรอจูเหรอ EP เนี้ยเฮ้ยบอร์ดเกมอะไรของมึงเนี่ยแล้วผีอะไรมันจะตายหาในโรงงานทำวิกฮะมึงไม่เคยได้ยินหรอเรื่องวิญญาณสกอยอาฆาตที่ตามหลอนจนโรงงานไม่ต้องสั่งปิดอ่ะใครเห็นก็หาว่าเฮี้ยนกูว่ากลับกูไม่กลับยังไงกูต้องพิสูจน์ให้พวกมึงเห็นให้ได้ว่าโรงงานเนี่ยไม่มีผีจริงๆเว้ยเฮ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยมึงเฮ้ยอะไรวะไหนมาแรนมาแลน
นั่นไงมึง วิญญาณสกอยอย่างที่กูพูดจริงด้วยอ่ะ เนี่ยมึงอะดันตะกร้ามขึ้นเลยนะไอ้ห่า นี่หนุกเลย โอ้ใจหายหมด จูงเลยอะไรอย่างเนี้ย กูเปล่ามึงทำเหรอไอ้แทน กูไม่ได้ท ชื่อจูด้วยเหรอ ำชื่ออะไรหรอ กองไก่รัก แบบ อย่ารักเงี้ยเหรอ จูมึงเลิกเล่นกูไม่ได้ทำไอ้แทนมึงทำเหรอ ผมรัก เอามา ก่อนตาย มึงทำได้ไงเนี่ย ก่อนรัก เอามา ก่อนตาย ของรักเอามาก่อนตาย เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนกูขอเห็นพี่เต็มสองตากูก่อนได้ป่าวะกูไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยไอ้จูมึงเอาวิกมาใส่เล่นทำไมเนี่ย น่ากลัวมาก ไปดูก่อน EP หนึ่งไม่มี น่ารักมีวีน่ารักมากเลยอ่ะ ร่วมทีม Wicked ทีมอะไรของมึงวะ ก็ทีมปราบผีด้วยข้าวผัดของมึงไง กูได้เห็นมันกับตายนะเว้ยว่ามึงเนี่ยปราบผีได้ มึงจะบ้าหรือเปล่า กูแค่มองเห็นผีได้ ส่วนเรื่องผีคนงานนั่นน่ะ กูว่าอาจจะแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ โห นี่กูสัตว์เอางานเอาเงินไม่ให้มึงถึงที่เลยนะเว้ย ใครเขาอยากทำงานกับมึง แล้วเอาขาออกจากที่นอนกูด้วย I'm sorry ว่ะนึกว่าผมจะเท้าอ่ะ โอ้ย มึงก็ลองคิดดูดีแล้วกัน ถ้าเกิดมึงไล่ผีให้กูได้เนี่ย พอบ้านขายได้ปุ๊บ มึงก็ได้เงินปั๊บเลย แค่กูคิดต้องทำงานกับมึงเนี่ย กูก็ไม่อยากทำนะเว้ย พอดีว่าได้ยินตั้งนานแล้วอะที่บอกว่าได้ตังค์นี่ได้เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ เรื่องนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยตกลงกันก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าสำหรับงานแรกเนี่ย ถือว่าเป็นการทดลองงาน มึงต้องทำฟรี โห เอาเปรียบชิบหาย นี่เกิดกูปราบผีไม่ได้ขึ้นมา กูก็เสียเวลาฟรีดิ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวขอปรึกษาทีมกันนะจ๊ะ แต่ว่ารบกวน เฮียทำเถอะ ไม่มีทางอะเฮียไม่มีทางทำงานกับคนนิสัยไม่ดีแบบนี้หรอกแม่งคิดว่าคนรวยมีเงินใช้เงินฟาดทุกอย่างได้เหรอวะ กูได้ยินนะเว้ย เฮียแต่เราทำงานเอาเงินนะไม่ได้เอาสังคม ตอนนี้ยิ่งจนๆอยู่ด้วยอะทำไปเถอะอีกอย่างนะ ถ้างานนี้ปังอะนอกจากเราจะได้เงินแล้วเฮียอาจจะได้กลับไปทำอาหารก็ได้นะ Win-win situation you know Oh my god it's so excited น่ารักอ่ะ Finally ถึงแล้วโรงงานของกู ที่จะมาให้มึงทดลองงาน อ
โอ้โหมึงกลัวอะไรไม่เข้าเรื่องไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลย นาฬิกาเสียเหรอคะ ทุกคนนี่ทนายกันลอเยอร์สาวสุดสวยที่เป็น secretary ให้ไอเองแหละ สาย1 ชั่วโมง 27 นาที ถ้าหากวันนี้เลิกงานช้า ต้องมีค่าล่วงเวลาตามกฎหมายแรงงานค่ะ no problem จ้ะเปย์ได้อยู่แล้ว แล้วยังจำกฎหมายคุ้มครองมาตรา 397 ได้อยู่หรือเปล่าคะ อย่าให้ดิฉันต้องพูดซ้ำค่ะ ตุเวอร์ ส่วน2 คนนี้ คงจะเป็นคู่พี่น้องปราบผี คุณพีทคุณแพง ชื่อปังๆแล้วค่ะ ปังปังพีทกับแพงอ๋อ แหม เลขาพี่โฮมนี่เลิศมากเลยนะคะเนี่ยใส่ใจผู้ร่วมงานสุดๆเลยอะรู้ยันชื่อเล่นเก่าเลย ดิฉันก็ต้องตรวจสอบค่ะ เผื่อว่าพวกคุณเป็นแก๊งต้มตุ๋นขออนุญาตเริ่มงานเลยนะคะ อ๋อพีทกับแพงเลยเป็นปังปัง ฮัลโหล อุ๊ย ที่นี่เป็นโรงงานทำวิกของตระกูลวิมานสุขมั่น ที่เคยรุ่งเรืองมากๆเมื่อ10 ปีก่อนค่ะ แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็มีข่าวลือว่าที่โรงงานมีผี และพนักงานก็พากันลาออก จนโรงงานต้องปิดตัวลงในที่สุดค่ะ งั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ผีที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นไงเหรอคะ คนที่อ้างว่าเจอเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆ เพื่อนก็มีอาการแปลกๆ ไปหยิบวิกมาใส่ สางผม แล้วก็ร้องไห้ค่ะ วิผีสิงเหรอคะ ดิฉันว่าน่าจะเป็นการทำคอนเทนต์มากกว่าค่ะ โอ้ยเชียเป็นอะไรพี่ว่ากลับเถอะที่รู้สึกแปลกๆอะ ไอพีทไหนๆมึงก็มาแล้วก็อยู่รอเจอผีมันชัวร์ๆกันดิวะ มันมีอยู่แล้วสภาพโรงงานแบบเนี้ยไม่อยู่รอเจอหรอก เจออะไรเหรอจ๊ะ ผมขอโทษนะครับ แต่ว่าสรุปแล้วลุงคือ ลุงแป้น กูรู้เรื่องผี รู้ดีเรื่องผีเย่รัก นี่กะจะมาล่าท้าผีใช่ไหมล่ะ สนใจเซตล่าท้าผีของลุงไหมเพียบ ผมอยากรู้อะครับว่าตอนที่พี่รักเขามีชีวิตอยู่เขาเป็นคนยังไงล่ะ มันก็นานแล้วนะ นึกไม่ออกแถมช่วงนี้ ขายของไม่ค่อยจะดีด้วย เอาเซตล่าท้าผี4 เซตค่ะ นึกออกแล้ว เจรักกันนะ แต่ก่อนก็เป็นสาวโรงงานอยู่ที่นี่แหละ สมัยที่ยังมีชีวิตนะโคตรขี้เกียจเลย งานการก็ไม่ทำแถมยังชอบลักเล็กขโมยน้อย สมชื่อเขาไปอีก พอโดนจับได้ว่าขโมยของแล้วก็โดนไล่ออก แล้วก็ตอมใจตาย อยู่ที่โรงงานนี่แหละ โห ตอนเป็นขโมยของโรงงานปู่กู พอตายไปก็ไม่ยอมให้กูขายโรงงานอีก นี่พวกหนูไม่ได้มาแค่ล่าท้าผีนะคะ แต่พวกหนูอะมาปราบผีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าพี่ชายของหนูเนี่ย เป็นหมอผีดังในโซเชียลเวอร์ โอ้ขนาดนั้นเชียวแล้วก็ปราบผีกันยังไงอะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วปราบด้วยอาหารนะ ก็เลยอยากรู้นิดนึงครับลุงพอจำได้ไหมครับว่าพี่รักเขาชอบกินอะไรอะ ชอบกินอะไรอะมันเลือนลางเหลือเกิน นานมาก โอ้ยลุง ต้องซื้อเท่าไหร่บอกมาเลยดีกว่า มุมมืดของคุณทนายกันเหรอชอบกินอมยิ้ม
และสิ่งที่ยายรักชอบกินก็คือ แซนด์วิชเหรอ ถ้าเจอผีแล้วไปตามนะคะ ดิฉันขอไปคุยธุระก่อน ทนายไม่เคยอยู่รอเจอผีด้วยได้เลย เนี่ยนะ ของที่ยายรักชอบกินอ่ะไม่เห็นน่ากินเลย แซนด์วิชโบราณหน้าตาแบบนี้แหละไม่เคยกินหรือไง ถึงหน้าตาจะไม่น่าอีสอะแต่ว่าอร่อยมากนะคะพี่หยงลองชิมดูไหม เนบกินไม่ลงหรอกของแบบเนี้ย กูก็ไม่ได้ทำให้มึงกินอยู่แล้ว จะตีกันไปกี่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ ยิ่งตียิ่งเหมือนเตนิวนะ ช่วยมารับของเส้นไหว้แล้วก็ไปผุดไปเกิดด้วยเถอะนะครับ พี่รัก เฮียเขามายังอะ ฉันต้องเตรียมตกใจไหม อ่ะ เป็นอะไรอีกอะทีเนี้ย เฮียอย่าบอกนะ ว่าเขามาแล้วอะ มึงเขามาแล้วมึงก็รีบไล่เขาไปสิ พี่รักครับ ต้องรวบรวมความกล้า เอาอาหารมาให้แล้ว พี่รักทานให้อิ่มไปสู่สุคตินะครับ การได้ยินไหมการช่วยด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาเพราะอยากเจอนี่คะ ดีแล้วนี่ โอ๊ยนี่ก็ผีแล้วแม่แม่แล้วช่วยเปิดประตูหน่อยแล้วเอ้ามันล็อกจากข้างใน อย่าล็อกสิคะ ไม่ล็อกผีมันล็อกเว้ย โอ๊ยช่วยเปิดหน่อยอ่ะโอ๊ย เขียนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เกาะแขนอะไรก่อนน่ะฉันก็จะจิ้นได้ว่ะอะ ไปไหนกันคะพุ่งค่ะแม่พุ่งไป เมื่อกี้เหมือนกับพยายามจะพูดเลยว่าน้องผีอะแต่เหมือนกับว่าน้องพีชจะไม่มีสกิลในการฟังเสียงผี นี่พวกคุณเล่นอะไรกันคะ ไม่ได้เล่น เจอผีจริงๆ It's a real ghost you know ค่ะ แล้วจัดการเรียบร้อยไหมล่ะคะ โอ๊ยเรียบร้อยเลยอะแม่ วิ่งหัวตั้งมาขนาดเนี้ยโอ๊ยเฮียแล้วทำไมผีมันถึงเฮียขนาดนั้นอะ ก็ไม่รู้อ่ะ กูว่านะแซนด์วิชเซฟคอร์สที่มึงทำอ่ะเขาอาจจะไม่ถูกใจปะวะ แซนด์วิชเซฟโค้ด มึงมีปัญหาอะไรกับแซนด์วิชกูมากปะเนี่ย เอ้า มึงก็ได้ยินเรื่องเขาแล้ว เขาเป็นขโมยแปลว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเงินพอที่จะกินของที่เขาอยากกินก็ได้ เราควรหาของแพงๆให้เขาไหมวะ มึงรู้เนี่ยเขาอยากกินของแพงๆอ่ะ นี่คนรวยมีอคติแบบมึงทุกคนเลยปะ กูไม่ได้มีอคติ กูพูดบนแฟกต์ความเป็นจริงเว้ย มึงนั่นแหละ พอเห็นว่าเป็นงานฟรีเลยไม่ตั้งใจทำอาหารดีๆใช่ไหมดีนะกูยังไม่จ่ายค่าตัวมึงอ่ะ มึงอยากทำอะไรมึงทำมาเลยปะกูไม่เอาด้วยละ กูก็ไม่ง้อเหมือนกัน โอ้โหพี่โฮงใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวปังๆมาจัดการให้นะเฮียเฮีย แล้วแบบนี้เราจะเอาไงต่อคะ ถ้าไอหมอผีมันจัดการไม่ได้อะ
งั้นเดี๋ยวเราจัดการกันเอง เฮีย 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 ไปไหน กลับบ้านแล้ว เฮียใจเย็นๆก่อนดิ นี่เดี๋ยวเราลองทำวิธีอื่นก่อนดูดีไหม ที่ไหนกันเฮียก็ลองทุกวิธีที่เฮียเข้าใจแล้วนะ หรือว่าพี่รักเขาจะไม่ชอบแซนด์วิชของเฮียจริงๆอะ หรือว่าเราต้องไปเข้าใจแล้วก็รู้จักพี่รักเขามากกว่านี้อะเฮีย เผื่อว่ามันจะช่วยได้นะ ก็จริงนะ แต่เราจะหาข้อมูลพี่รักจากไหนกัน พูดถึงยายรักกันอยู่หรอ กลัวผีอีก เยี่ยมมีอาหารมื้อสุดท้ายมันก็ต้องแบบนี้สิวะ ใช่ไหมพี่สุรเดช ในเมื่อใช้คนอื่นแล้วมันไม่ได้เรื่องเนี่ย ก็ต้องทำเองแบบนี้แหละ ทำเองกี่โมง คุณสุรเดชทำให้ชัด สกิลทนาย สืบเสาะหาข้อมูล รักเอก พี่รัก ไอชื่อโฮมนะ ไอเป็นเจ้าของโรงงาน ไอเอาของดีๆมาให้ยูกินแล้วยูมากินให้เต็มที่เลยนะ แล้วก็ไปผุดไปเกิดซะ R.I.P. สาธุ ที่สุรเดช พี่ว่ามันได้ผลไหม ไม่ทราบครับคุณหนู ไอพีทก็เสือกไม่อยู่อีก แล้วแบบมันจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าไปผุดไปเกิดหรือยัง คิดถึงเขาแหละ ต้องได้ผลแน่เลยอะพี่ เขาต้องแวะมาขอบคุณเราแน่เลยเนอะพี่สุรเดช ถึงที่รักเหรอ คุณแม่ครับ พี่รักเขามีแฟนด้วยเหรอครับ ใช่ อยู่กินกันมานานจนถึงวันที่ยายรักตายจากไปนั่นแหละ นี่พี่รักจริงปะ ผมชีเลิศนะ แต่ก่อนนะยายรักก็ทั้งสวย ทั้งมีแต่คนรัก น่ารักสมชื่อ ตั้งใจทำงาน แฟนก็ช่วยกันทำมาหากิน นี่ไม่เห็นเหมือนที่เราได้ยินมาเลยอะเฮีย ก็เห็นแล้วมาโดนใส่ไข่นะสิ คนอย่างมันจะไปมีสันดานเร็วๆ อย่างขโมยของได้ยังไง นี่หนุ่ม หนูต้องช่วยให้ความเป็นธรรมกับลูกป้าด้วยนะ อย่าปล่อยให้คนน่ะ เข้าใจมันผิด โดนคนเกลียดไปมากกว่านี้เลยนะ ปัง หรือว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่พี่รักต้องการก็คือ การล้างชื่อตัวเองให้พ้นจากความผิดที่ตัวเองไม่ได้ทำอะ เฮียถ้ามันเลิศอะ ถ้ามันเลิศ ปังก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน คุณแม่คะ งั้นเดี๋ยวเราต้องหาต้นตอค่ะ ว่าใครมันเป็นคนใส่ไข่พี่รัก อีเรื่องมั่วๆทั้งหมดเนี่ย มันมาจากอีผู้จัดการคนเดียว มันไล่ยายลักษณ์ออก แล้วพอยายลักษณ์ตายนะ เงินชดเชยก็ไม่ได้อีก หนูนี่กำหมัดแทนเลยค่ะคุณแม่ แล้วผู้จัดการนี่เขาเป็นใครล่ะครับคุณแม่ โอ้โห
คิดใส่วิกทำไมครับเนี่ย อาแค่ลองใส่ดูเฉยๆว่าอาต้องไปงานคืนสู่เหย้าทีมงานปีนี้ใครแต่งตัวเป็นชาวร็อกเดี๋ยวก่อนว่าแต่เราเธอเป็นอะไรทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ เซ็งอะดิครับอาเหนื่อยด้วยอะสรุปที่อสังหาบ้านเราขายไม่ออกเนี่ยเพราะมันมีผีจริงๆนะเนี่ย ถ้ามันยังขายไม่ออกขายต่ออาไม่เล่าเดี๋ยวพวกเรื่องผีมันซาอาค่อยเอาออกมาขายเอง แหมอากะขายเก่งกำไรเลยนะ ดูตันเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับโฮมกะจะขายเองดูก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็จ้างคนมาปราบผีด้วย เหรอดีดี แต่ก็ไม่ได้เรื่องหรอกครับ เอะอะก็จะลาออกจะเลิกทำทะเลาะกันจนปวดหัวไปหมดแล้วครับ แล้วไปทะเลาะกันเรื่องอะไร มันมาหาว่าคนรวยอย่างโฮมเนี่ยอคติอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วมันจริงไหมเล่า โอ้คิดต้องเข้าข้างโฮมดิ โอเคก็ได้งั้นอาถามโฮมตรงๆนะว่าโฮมคิดว่าโฮมจะเป็นคนอคติไหมโฮมรู้จักพวกเขาดีพอหรือยัง รู้จักนะครับ รู้ว่าเขากินอยู่ยังไงพักที่ไหน โอ้ยแค่นั้นไม่พอหรอกโฮมพยายามไปลองรู้จักพวกเขาให้มากกว่านี้ดูดีไหม รู้จักมากกว่านี้ก็แฟนแล้วนะอาคิดรู้จักมากกว่านี้ก็คือไปจีบอะนะ เอาจริงๆนะชีวิตไอ้พีทไม่เห็นมีอะไรเยอะแยะเลย ไม่เห็นต้องมาเสียเวลาทำความรู้จักมันถึงที่นี่เลยไปงั้นเรากลับกันพี่ แต่ถ้าเกิดเรากลับตอนนี้เนี่ยอาคิดต้องหาว่าเราไม่พยายามอีกแน่เลย โอ้ยงั้นก็คุยมันจบๆเลยแล้วกัน พี่วีน่ารักอ่ะ กูขอรู้จักมึงหน่อยสิไอ้พีท เร็วๆหน่อยเฮีย เดี๋ยวไม่ทัน ทำอะไรกันอะHoly shit ยิ่งรู้จักยิ่งเชี่ยกว่าเดิม อ๋อคนนี้คือผู้จัดการเนาะ พวกแกเป็นใครจับฉันมาทำไมต้องการอะไรอ่ะนี่มันเธอเหรอจับฉันมาทำไมเนี่ย ก็ถ้าบอกดีๆอ่ะลุงคงยองตามมาหรอกนะเฮียปังว่านะลงมือเลยดีกว่า ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยทำอะไรกันอะโห กูว่าแล้วพวกมึงแม่งมิจฉาชีพอะแต่ถึงกับต้องขั้นฆ่าแกงลุงเขาเลยเหรอ อะไรของมึง กูพาลุงเขามาขอขมาพี่รักเฉย เอ้า แล้วทำไมต้องบังคับเขาขนาดนี้ด้วยอะลุงเขาผิดอะไรด้วยเนี่ย ๆก็ลุงเขาเป็นผู้จัดการเก่าโรงงานที่เคยใส่ร้ายพี่รักให้ดูแย่ทั้งจริงๆพี่รักเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันไม่ได้ใจร้ายนะอย่าล้ำเป็นงั้นจริงอ่ะ พอเถอะลุงฟังผมนะ ผมว่าพี่รักเขาต้องการความเป็นธรรมอยู่ตอนเนี้ยถ้าลุงเคยทำอะไรกับพี่เขาไว้อะลุงขอเขามาพี่เขาเถอะวิญญาณพี่เขาจะผุดไปเกิดสักที อืม
ฉันขอโทษนะยายรักที่จะไล่เธอออกอะแต่มันฉันทำไปทำหน้าที่อะแต่แกก็ขโมยจริงนี่หว่าแถมเป็นวิกตัวแพงด้วย ลุง นี่ลุงยังไม่เลิกใส่ลายพี่ลาเขาอีกเหรอ ขอโทษให้มันจริงใจหน่อยดิลุง กูว่าไม่ใช่แล้ว นี่ยายรักอยากได้เงินใช่ไหมนี่ตอนนี้ไอมีเท่านี้แหละ ถ้าเกิดอยากได้อีกเดี๋ยวไอจะมาให้อีก เฮ้ย มึงเลิกคติได้ปะ มึงก็อคติเหมือนกันนั่นแหละ แล้วผู้จัดการเนี่ยเขาผิดอะไรด้วย เขาทำตามหน้าที่เปล่าอะ ก็พี่ลาไม่ได้ขโมยไง ขโมยก็คือขโมยสิ ก็พี่ลาเขาไม่ได้ขโมยไง เอามึงรู้ได้ไงว่าไม่ขโมย กูไปคุยกับแม่ที่เขา แม่ แล้ว เขาบอกว่าไง แม่ของพี่ลาไม่ได้ เอ้า ทำ ไม่เชื่อลุงเขาหรือไงมึงเชื่อแม่เขาได้ไงมึงรู้ได้ไงฮะ ก็กูไปถามแม่เขามา อ้าวแล้วทำไมมึงเชื่อแม่เขาล่ะมึงไม่เชื่อลุงเขาเหรอ ก็ไปคุยกับ ที่บอกว่าเข้าสิงใคร เข้าสิงปังปัง ปังเป็นไรอ่ะ ปัง แบบนี้เฮียไม่เล่นด้วยนะ ไอ้พีทอย่างนี้ปังโดนผีสิงใช่ไหมวะ เฮ้ย ไอ้ผู้จัดการหนีคนแรกเลยนะ เขาเป็นลม ไอ้พีท เป็นลมที่อกของน้องโฮมโอ้ชมหน้าฝ่าไวสมองไหลได้อยู่นะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยพิษดึงดิพิษมึงตั้งสติก่อนไอ้พิษตั้งสติปังอยู่ไหนอะโดนผียายรักเข้าสิงแล้วไงทำไงดีอะมึงเฮ้ยทำไมเรื่องมันถึงมาไกลได้ขนาดนี้วะเนี่ยผียายรักเขาต้องการอะไรกันแน่วะกูไม่รู้อะรู้แต่ว่าอะไรรู้ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรไม่หากูป่าวะ แล้วเขาพูดว่าอะไรอะไม่รู้อ่ะ กูไม่ได้ยินไม่คำๆอ่ะมึง เอาก็ปกติเวลากูเห็นผีอะกูเห็นแต่ผีแต่กูไม่ได้ยินว่าเขาพูดว่าอะไรอะแต่กูเห็นว่าปากเขาขยับแบบนี้มึง โอ้โหเหล้ากินชาเย็นอีก แล้วอย่างนี้จะรู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไรอ่ะ มึงไม่ได้ประโยชน์ชิบหายเลย เอ้า อีกแล้ว แล้วมึงจะชวนทะเลาะอะไรจะเสียงดังดิว่าเดี๋ยวผีก็มาหรอกอย่าเข้ามาแล้วเว้ยเอามาก่อนตาย อะไรนะครับพูดอีกได้ไหมครับ เอามาก่อนตายพอได้แล้วค่ะ โอ้ของรักเอามาก่อนตาย เฮ้ยฟังกัน หลวงพี่คนนี้เป็นใครอะ หลวงพี่คนนี้ เป็นสามีเก่าของคุณรักค่ะ ฮ
เมื่อก่อนโยมรักเป็นพนักงานโรงงาน หาเช้ากินค่ำชีวิตอับจน เป็นคนที่โชคร้ายจริงๆ โอ้ยพี่อะ วิกทั้งโรงงานอ่ะยังไม่สวยเท่าผมที่รักของพี่เลย พี่ก็ของหนูผมจริงนี่จ้ะ วิกที่นี่ก็ใช้ผมจริงนะ แล้วนี่มันใช่เวลามาจีบกันเหรอต่อไปนี้นะ ถ้าเห็นใครจีบกันในเวลางานแล้วก็ ฉันจะหักเงินเดือนให้หมด แต่ความโชคดีนั้น ก็ไม่ได้จีรัง เหนื่อยมากเป็นมะเร็งผิวหนังพี่เอกพี่สัญญากับฉันได้ไหมว่าพี่จะไม่บอกใครเรื่องนี้ถ้าผู้จัดการรู้เรื่องเข้าอ่ะฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยอะพี่ พอรักษาตัวได้ไม่นาน เงินของโยมรักก็หมดลง แต่งานก็ยังต้องทำต่อ เพื่อหวังว่าจะทำให้แม่สบายด้วยเงินชดเชยของโรงงาน ขนาดนี้อย่ามาทำงานเลยดีกว่าเนาะสิสิ่งเดียวที่โยมรักอยากจะมีก็คือ ผมสวยๆ แล้วสรุปเราพี่รักเขาไม่ได้เจรักตั้งใจขโมยของใช่ไหมหลวงพี่ ทั้งใช่ แล้วก็ไม่ใช่นั่นแหละโยม หรือของรักคือวิกผมที่ทำจากผมตัวเอง พี่รักเขาไม่ได้เจรักตั้งใจขโมยของใช่ไหมหลวงพี่ ทั้งใช่ แล้วก็ไม่ใช่นั่นแหละโยม จะเอาวิกมาสู้วินนี่เองเหรอ คิดเหรอว่าฉันจะหาเธอไม่เจอ เราไม่ได้จะขโมยนะคะรักก็ อย่ามาโกหก หลักฐานมันข้างหัวอยู่เนี่ย ฉันไม่จับเธอส่งตำรวจก็บุญแค่ไหนแล้ว รักขอโทษจริงๆนะคะรักไม่ตั้งใจจะขโมยจริงๆนะคะรักแค่จะขอยืมมาใส่เฉย เธอจะเอาไปขาย เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองใช่ไหม ๆไม่ใช่จริงๆนะคะ อย่ามาโกหก เธอรู้ใช่ไหมขโมยของบริษัทอะจะต้องโดนอะไรน้องขี้ขโมย ก็คือขอยืมใส่ ผมของรักมันล่วงไปหมดแล้วรักแค่จะเอามายืมใส่ก่อนตาย แล้วหลวงพี่ช่วยอะไรพี่รักเขาไม่ได้เลยเหรอคะ อาตมาบวชอุทิศส่วนกุศลให้หลายปีแล้ว แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเขาเองจะละทางโลกได้ไหม อาตมาคงช่วยอะไรไม่ได้จริง ติดอยู่แค่อยากได้วิกก่อนตาย ปัง
ช่วยอะไรอย่างสิ อย่าเป็นอะไรกันอะไรกันไม่ค่อยเก่ง เฮีย พร้อมนะ เก่งไปหมดเลยรายการเนี่ย พี่รักครับ ผมเอาวิกมาให้พี่นะครับ มันอาจจะสวยไม่เท่ากับผมจริงๆของพี่ แต่ว่า อยากให้พี่ช่วยเราไปด้วยนะครับ เฮีย เขาไปแล้วใช่ไหม ดูเหมือนเขาจะมีความสุขดีด้วยนะ ขอบคุณนะ โยม ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณโฮมคะ มีคนมาติดต่อขอซื้อโรงงานค่ะ ฮะ เมื่อกี้เนี่ยนะ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าขับผ่านแถวนี้บ่อย แต่เพิ่งเคยสังเกตเห็นเข้าก็วันนี้ เลยรีบติดต่อเข้ามาค่ะ อุ้ยก่อนหน้านี้ไม่มีคนสนใจ แต่อยู่ดีก็ขายได้ มันผีบังตาเลยอะแม่ แล้วแต่จะคิดค่ะ แล้วจะคิดกัน มิชชั่นคอมพลีทแล้วเว้ย มันต้องกอดคอกันด้วยล่ะ อันนี้ชุดเก่าโรงงานเหรอ น่ารักอะปังขอได้ไหมอะพี่โฮม เอาไปดิ แต่ว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ ก็ชุดทีมปราบผีของเราไง ใส่โปรโมททำคอนเทนต์กันเถอะ ดิฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะ ดิฉันเป็นทนายค่ะ ขออนุญาตนะคะ อย่านับดิฉันว่าเป็นหนึ่งในทีม ป่าบผีวิมานสุดปังพีคหมอผีหล่อบอกต่อโฮมทายาทอสังหาหลอกกว่า หลอกกว่า กันฝ่ายขายตายไปข้าง ปังปัง PR ปัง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  สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหรูดูดีผีไม่มีฟังทางนี้จ้า อสังหาของวิมานสุขมั่น การันตีไร้ผีแน่นอน รับรองความปลอดภัยเหมือนผ่านพาสเจอไรส์โดยหมอผีพีท ใครที่สนใจแล้วก็ติดต่อได้ที่ฝ่ายขายทนายกัน ค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ บริษัทปราบผีวิมานสุขมั่นไร้ขีด จำกัด รับเปิดที่ป่าบผีถูกบ้าน เงื่อนไขเปลี่ยนแปลงไปตามบริษัทกำหนดขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขยกเลิกได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าสวัสดีครับ กูเกลียดชื่อที่โฮมตั้งจริงเลย เรียกเขาดีๆหน่อยดิเฮียอีกหน่อยอ่ะเขาก็จะเป็นแหล่งเงินของเราแล้วนะ ไม่ใช่อีกหน่อยเป็นแฟนเหรอ เฮียถามจริงๆนะ ไปการันตีกับเขาแบบนั้นเนี่ย เกิดครั้งหน้าเราปราบผีขึ้นมาไม่ได้อะทำไงอะ โอ้ยเงือคิดมากเกิน
มีหน้าแก่หมดแล้ว เฮ้ย ถ้ามันทำไม่ได้ก็เดี๋ยวก็มีทางแก้เหมือนครั้งนี้เองนั่นแหละ กูพอมเองมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะ ต่อยยาก นี่มันเตะนิวชัด ว่า สรุปอาหารของมึงก็ปราบผีไม่ได้จริงๆนั่นแหละ กูรู้ บอกแค่นี้ใช่ไหมรู้แล้วกลับไม่ได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวดิ คือกูอยากจะบอกว่า ถึงอาหารของมึงจะไล่ผีไม่ได้เนี่ย แต่มันก็ทำให้เราคอนเนคกับพวกเขาได้มากที่สุดแล้วล่ะถ้าเกิดไม่มีมึงเนี่ย ก็คงปราบผีไม่ได้หรอก แค่นี้ใช่ไหม มีอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องเงินชดเชยของแม่ยาลักษณ์อ่ะ กูให้การจัดการให้แล้วนะ ๆเป็นคนดี แต่ว่ามาหาถึงที่ขนาดนี้เนี่ยแปลว่ามีข่าวดีมาบอกได้ใช่ไหมอย่างเช่นแบบเฮียพีทผ่านการทดลองงานแล้วอะไรแบบเนี้ย ส่งข่าวเหรอ เฮ้ย ทำไมอ่ะเฮียพีทเพิ่งทำงานได้วันเดียวทำไมโดนไล่ออกแล้วอ่ะ ไม่ได้อะไรออก เช็คเงินค่าจ้าง เท่าไหร่ดูสิ100,000 บาท งั้นก็ตามนั้นแล้วกันนะ แล้วงานหน้าเริ่มเมื่อไหร่เนี่ย กูจะติดต่อไปเอง ข่าวมาก น่ารักสุด อะไรคนนี้ เขาก็คนดีเนาะ พี่มุมก็น่ารักดีเหมือนกันนะเฮีย คนรวยเขาก็ไม่ได้เลวทุกคนนะ อ่ะ ผมว่าเคสนี้มันคงยากสักหน่อยนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันจบไปนานแล้ว ดิฉันทราบค่ะ แต่นี่เป็นคำขอจากคุณโฮม แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่แม่คุณรักควรจะได้รับนะคะ คุณการคุณคิดว่าผลประโยชน์ที่คนอื่นควรได้ กับผลประโยชน์ของวิมานสุขมั่นน่ะเราควรต้องเลือกอะไร ถ้างั้นการที่โรงงานล้มละลายเอง แล้วไม่ยอมจ่ายเงินชดเชยพนักงานเลยสักคน ก็เพื่อผลประโยชน์ของวิมานสุขมั่นใช่ไหมคะ โลกนี้นะ มันไม่มีใครดี หรือว่าเลวไปทั้งหมดหรอกนะคุณกัน คุณต้องหัดเรียนรู้เอาไว้บ้าง รอดูไปก่อนเถอะ เรายังไม่รู้จักเขาดีเลย แล้วก็ห้ามชอบด้วย พ่อไม่ได้ชอบห่วงได้ ฮะอะไรล่ะ น่ารักเหมือนกันนะ ห้ามชอบเพราะเดี๋ยวพี่จะชอบ เปิดประเด็นใหม่ไว้ด้วย นี่คือสัญญาจ้างงานในการจัดตั้งบริษัทปราบผีวิมานสุขมั่นไร้ขีดจำกัด สถานที่ที่เราจะไปปราบผีต่อไปเนี่ย ปราบได้เฉพาะช่วงหน้าฝนอย่างตอนนี้เท่านั้นไม่รู้ว่าผีไรเดอร์เนี่ยเขาจะเอาของไปส่งให้ใครวะ คิวน่าจะต้องเป็นของสำคัญมากแน่ขนาดตายไปแล้วยังอยากจะส่งให้ได้ โอเคมาจบไปอีกตอนหนึ่งโอเค EP นี้ก็เป็นเรื่องของผีเนาะคุณผีคือคุณผีรักนะครับผมกับแฟนเขาคือเรื่องของแฟนเขาคือรักเนาะแล้วก็แฟนเขาคือเอกเนาะเดี๋ยวก่อนคุณเอกเนี่ยใครก่อนนักแสดงรับเชิญคนนี้คือใครก่อนเดี๋ยวขอดูชื่อสิมีไหมคุณเอกเนี่ย
ไม่มีชื่อเอกด้วยในนักแสดงรับเชิญอยากรู้จังเลยเป็นใครหน้าตาดีจังเลยโอเคนะครับผมก็มีจูจูนะครับผมจูเนียร์นะครับผมกับตัวไซซีเนาะมาเล่นเป็นรักเนาะกับบทจูโอเคเรื่องราวมันคือของรักถูกไหมครับผมก็คือว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นสาวโรงงานทำวิกนะครับผมและสุดท้ายวันหนึ่งก็คือมาพบว่าตัวเองแบบเป็นมะเร็งนะฮะแล้วก็ใกล้จะเสียชีวิตและขั้นสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งใจทำงานถึงวันสุดท้ายแต่ก็ช่วงปลายของก่อนจะตายเนี่ยก็จะเหมือนกับมีผมร่วงเขาก็อยากจะแบบตายไปด้วยแบบว่าก่อนตายขอใส่วิกสวยๆขอแบบตายแบบผมเต็มได้ไหมไม่ผมร่วงได้ไหมอะไรแบบเนี้ยก็เลยมีความผูกพันกับการที่อยากจะได้ลองวิกหรือสวมวิกก่อนที่ตัวเองจะตายแต่สุดท้ายเขาก็อาจจะเป็นสาวที่ตายในโรงงานนะฮะแล้วก็ถูกผู้จัดการโรงงานใส่ร้ายว่าตัวของเขาเนี่ยขโมยวิกพอเขาเอาวิกไปลองใส่ก็เลยเป็นตราบาปแบบนั้นทั้งจริงๆแล้วก็ไม่ถูกไล่ออกหรืออะไรหรอกก็อาจจะกลายเป็นว่าโรงงานล้มละลายแล้วก็เจ๊งไปแต่ส่วนหนึ่งของโรงงานล้มละลายแล้วเจ๊งไปเนี่ยอาจจะมาจากเพราะวิญญาณของรักที่อยู่ในโรงงานด้วยก็ทำให้โรงงานมันไปต่อไม่ได้แล้วก็เจ๊งนะฮะแต่พอมันมีเรื่องผีเข้ามาเกี่ยวข้องวิธีการกลบเรื่องผีของคนรวยเนี่ยเขาก็ถ้าเป็นเรื่องผีแล้วคนงานโดนไล่ออกหรือคนงานออกมันก็จะมี2ประเด็นคือถ้าคนงานลาออกเองก็จบถูกป่ะครับเขาไม่จำเป็นต้องให้เงินชดเชยแต่ส่วนหนึ่งเพราะว่าพอโรงงานมันรันต่อไม่ได้มันทำธุรกิจต่อไม่ได้โรงงานก็จะเจ๊งด้วยก็เลยคิดว่าเป็นการกลบเรื่องผีไปในตัวเลยนั่นคือการที่ว่าก็ทำให้โรงงานเจ๊งไปเลยแล้วก็ปล่อยลอยเนาะพอโรงงานล้มละลายก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยใดๆรวมถึงการที่ว่าตัวเขาก็กลบเรื่องผีไปได้ด้วยแล้วก็เก็บที่ดินเอาไว้เผื่อจะไปขายให้คนอื่นต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วิมานสุขมั่นทำกับคนที่เป็นพนักงานโรงงานนะครับผมแล้วก็ทำกับตัวของวิญญาณรักด้วยคือไม่ได้มาสนใจเรื่องผีหรือวิญญาณอะไรหรอกก็ปล่อยให้มันแบบนั้นความน่ากลัวของคนน่ะที่มันยิ่งกว่าผีนั่นคือการที่ว่าตัวคนน่ะมันมีทั้งสีเทาแล้วมันก็มีทั้งสีดำแล้วก็มีทั้งสีขาวมันปะปนกันไปนะเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นแบบไหนแต่มันทำให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวของคนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าการที่เจอผีซะอีกนั่นคือความเห็นแก่ตัวของคนที่ปล่อยให้คนอื่นลอยแพคนอื่นสูญเสียเงินไปคนอื่นไม่รับเงินชดเชยถูกไล่ออกเพราะโรงงานเจ๊งเพราะอาจจะเป็นเหตุแค่เพราะอยากจะปิดเรื่องผีหรืออาจจะเป็นเหตุแค่เพราะว่าฉันล้มบนฟูกคำว่าล้มบนฟูกหมายความว่าอะไรหมายความว่าก็ปล่อยธุรกิจมันเจ๊งไปฉันรวยอยู่แล้วฉันไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วก็ถ้าเจ๊งไปก็ไม่ต้องจ่ายให้ใครแต่ถ้าเรายอมไล่ลูกน้องออกหรือเลย์เอาคนงานออกอย่างนี้ต้องจ่ายเงินเนาะฉันก็เลือกทางที่มันแบบเลวดีกว่าคือปิดโรงงานไปเลยดีกว่าปล่อยให้มันเจ๊งไปทั้งที่ตัวเองมีเงินอยู่ในธุรกิจอื่นๆอยู่แต่ก็ไม่มาช่วยธุรกิจนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนรวยหลายคนจริงๆในธุรกิจบางธุรกิจเขาก็ทำกันแบบนี้นะฮะปล่อยลอยปล่อยเจ๊งเขาเรียกว่าล้มบนฟูกหมายความว่าตัวเองมีเงินเป็นถุงเป็นถังเลยอยู่ในที่อื่นแต่ก็ปล่อยธุรกิจเจ๊งไปแล้วก็ปิดตัวไปโดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแม้แต่อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบกับถ้าสมมติเขามีหนี้กับแบงก์เขาไม่ต้องจ่ายหนี้แบงก์ก็ไปชดเชยกันก็ว่าความกันไปฟ้องร้องกันไปนะครับผมหรือว่าเขาก็ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่ต้องชดเชยพนักงานแล้วก็ปล่อยพนักงานตกงานไปแบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็สะท้อนความเลวร้ายของในมุมของความเห็นแก่ตัวของเจ้าของธุรกิจหรือตระกูลวิมานสุขมั่นในตัวอย่างในเคสนี้แหละว่าเป็นคนรวยที่ก็หวังในผลประโยชน์ในที่เป็นผลประโยชน์ที่มากที่สุดหรือดีที่สุดในมุมของเขาซึ่งมาสะท้อนมาได้ตอนจบแบบโหทรงพลังมากกับแค่หัวหน้าทนายเนาะว่าเขาแบบดูร้ายมากเลยนะคือตอนแรกดูเขาเป็นคนแบบปกตินะแต่คือเขาแค่รักษาผลประโยชน์ของตระกูลเขาดูร้ายมากเลยอีกอย่างนึงคืออย่าลืมนะครับว่าเรารู้สึกว่าความเป็นวิมานสุขมั่นน่ะมันอาจจะไม่ใช่สวยงามเหมือนที่เราเห็นละการที่คุณปู่ให้โฮมกลับมาเราไม่แน่ใจว่าคุณปู่ทำไมถึงเลือกที่จะเก็บโรงงานเหล่านี้ให้โฮมมาจัดการหรือต้องการอะไรหรือคุณปู่เป็นคนไม่ดีหรือเปล่าถึงได้รู้ว่ามีเรื่องแบบนี้อยู่แต่คุณปู่ปล่อยให้มันละเลยเราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเขียนบทปู่แบบไหนเนาะแต่ที่แน่ๆคือเราเริ่มไม่เชื่อใจแล้วแหละว่าอาคิดอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่แบบโอเคเราเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังก็ได้มันเหมือนกับส่งกุญแจเบาๆให้เห็นว่าเขาเอาวิกมาลองแสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของโรงงานวิกในตอนนั้นทำธุรกิจและเจ๊งก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะและการที่เขาล้มบนฟูกคือเขาไม่อยากก็คือการที่เขาตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรแล้วก็ปล่อยให้มันปล่อยจอยไปแบบนั้นแล้วก็ธุรกิจมันเจ๊งไปแล้วตัวเองก็มานอนอยู่บ้านเฉยๆมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจเขาก็ได้แล้วเราอาจจะเริ่มเห็นธุรกิจต่อๆไปหรืออะไรต่อๆไปที่เขาเตรียมจะขายแล้วว่าจะเกี่ยวเนื่องกับความเป็นตระกูลนี้มากขึ้นก็ได้ซึ่งมันเป็นด้านสีดำที่ตัวโฮมไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะโฮมอยู่ในด้านสีขาวมาตลอดเลยแต่คนที่เริ่มเห็นแล้วคือทนายกันนะฮะเพราะฉะนั้นทนายกันเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเขาไม่ได้มีความเป็นแบบต
ระกูลเนี่ยไม่ได้มีความเอมพัตตีไม่มีความเป็นใส่เอาอกเอาใจหรือใส่ใจลูกน้องหรือคนอื่นหรือใส่ใจอะไรทรัพย์สินที่อยู่คนอื่นนอกจากทรัพย์สินของตระกูลตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่นายการรู้สึกว่าไม่โอเคและเงินชดเชยถ้าโฮมรู้ว่าเขาไม่ได้เนี่ยแม่ของรักไม่ได้เนี่ยโฮมอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีกับสิ่งนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นโฮมมีเจตนาอันดีแต่คนที่ดำเนินการกลับเป็นคนที่มองถึงความเห็นแก่ตัวหรือเป็นคนที่มองถึงประโยชน์ของตระกูลนี้มาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งมันอาจจะถูกถ่ายทอดมาจากคุณอาหรือคุณตาหรือคุณปู่คุณย่าอะไรก็ว่าไปซึ่งรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยเรื่องพยายามจะให้เห็นว่าผีมันน่ากลัวนะแต่คนน่ะก็น่ากลัวไม่แพ้กันทีนี้ผีเนี่ยจุดประสงค์ของผีเนี่ยคือ EP เนี่ยคือการรวมกลุ่มกันเนาะเพื่อจะปราบผีว่าตกลงแล้วเนี่ยจะปราบได้หรือเปล่าตัวของคุณพีชเนี่ยเขาจะสามารถชนะผีได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มารู้ว่าผีเนี่ยจริงๆพีชเขาอาจจะเป็นคนที่ฟังผีรู้เรื่องก็ได้นะแต่เขาอาจจะไม่โฟกัสเพราะเขากลัวเวลาเขาเจอผีเขาจะกลัวเขาจะหลอนตลอดทำให้เขาไม่มีสมาธิในการที่จะจดจ่อกับสิ่งที่เขาเห็นมันเลยกลายเป็นเขาเห็นแต่ภาพแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของวิญญาณเหล่านั้นอะไรเงี้ยแล้วว่าถ้าเขามีสมาธิดีขึ้นเขาอาจจะได้ยินเสียงก็ได้ต้องรอดูซิว่าเขาจะแบบโชว์ด้านนี้หรือเปล่าในอนาคตว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆสามารถคุยกับผีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ที่แน่ๆคือเขาก็ลองผิดลองถูกดูก่อนทำอาหารมานู่นนี่นั่นสุดท้ายก็มารู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องไปดูว่าจริงๆแล้วผีก่อนตายเขาอยากได้อะไรเขารู้สึกอะไรเพื่อให้เคลียร์ความในปมในใจของผีตนนั้นก่อนที่ปล่อยผีคนนั้นไปอย่างผีรักเนี่ยก็คือไม่ได้ตามหาแฟนนะแฟนที่บวชให้แท้ๆแต่ยังไม่ไปเกิดเลยแต่แค่ติดอยู่แค่ช่วงนาทีสุดท้ายของชีวิตว่าเขาอยากได้วิกมาใส่หัวแล้วว่าเรื่องนี้เป็นสะท้อนอีกเรื่องนึงคือเวลาคนเราจะเป็นอะไรไปครับคนเราบางทีที่วิญญาณยังอยู่ตรงนั้นน่ะหรือผีที่เขากำลังจะเปรียบเปรยมันอาจจะเป็นนามธรรมนะฮะแต่เขาก็จะเปรียบเปรยว่าบางทีวินาทีสุดท้ายของคนช่วงชีวิตของเขาหรือช่วงจังหวะสุดท้ายของชีวิตสิ่งนั้นแหละถ้าเขายังรู้สึกยึดติดอยู่ก่อนที่เขาจะจากไปอันนั้นคือปมที่ทำให้ผีไม่สามารถจะจากไปได้มันอาจจะไม่ใช่เหมือนสมมติตัวอย่างเช่นสมมติถ้าพี่แฮมจะเป็นอะไรขึ้นมาสมมติพี่แฮมตายแล้วจะเป็นผีสมมตินะในจังหวะเวลาตอนนี้พี่อาจจะเหมือนกับว่าอุ๊ยฉันต้องได้สมมติมีเงิน1 ล้านบาทก่อนถึงจะตายได้สมมตินะแต่นะจังหวะสุดท้ายของชีวิตตอนนั้นฉันอาจจะแบบว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้จนสุดท้ายของชีวิตตอนนั้นตอนที่ฉันอาจจะแบบเป็นอะไรขึ้นมาฉันอาจจะคิดถึงเรื่องแบบว่าฉันอยากจะเดินขึ้นบันไดให้สำเร็จสมมุตินะเพราะฉะนั้นมันอาจจะแค่ถ้าทันได้เดินขึ้นบันไดสำเร็จฉันอาจจะโอเคพอใจแล้วก็ไปเกิดกันแล้วมันคือช่วงนาทีสุดท้ายจริงๆเพราะฉะนั้นจะรักไม่ใช่คนไม่ดีนะฮะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาอาจจะคิดถึงแม่เขาคิดถึงแฟนเขารักแฟนเขาแต่สุดท้ายแล้วช่วงนาทีสุดท้ายของเขาคือแค่เรื่องวิกผมมันคือสิ่งที่ทำให้เขาอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับ EP แรกคือแค่ช่างไฟช่างที่มาซ่อมบ้านทำบ้านเนาะแล้วเขาตกลงมาตายเนี่ยก็คือวินาทีนั้นคือเขาแค่อยากจะให้บ้านเสร็จและสวยงามเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่ไม่อยู่ในปมของเขาณวินาทีนั้นที่เขาคิดอยู่อะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นประเด็นในการที่จะดูว่าผีคนต่อๆไปณวินาทีสุดท้ายต้องการอะไรเหมือน EP น่าจะเป็นการส่งของ delivery เนาะเขาจะไปส่งเพื่อใครส่งให้ใครอันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาติดใจอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องรอไปดูใน EP ต่อๆไปแต่ EP นี้ก็คือเรื่องนี้แหละนะครับผมส่วนผู้จัดการถามว่าเขาเลวไหมผู้จัดการก็อาจจะมีความแอบเลวนิดนึงจะมีความอิจฉานิดนึงมีความรู้สึกว่าก็เป็นสไตล์ถามว่าเขาทำผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะแต่แค่เขาใส่ร้ายหรือทำหรือเหมือนกับเหมือนเขานะคิดไปก่อนว่าจะเป็นแบบนั้นคิดไปเองว่าจะเป็นแบบนั้นคิดไปว่าคนเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งอคติของตัวผู้จัดการทำให้ตัวของรักก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าโมโหหรือโกรธแค้นอยู่ในใจในแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วผู้จัดการยังมาโกหกอีกนะพอมาขายชุดไหว้รักเนี่ยยังมาโกหกอีกว่าอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยสุดท้ายได้แม่มาช่วยแก้ให้นะฮะว่าเป็นยังไงทั้งหมดเราจะเห็นว่าเห็นไหมไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่มองเห็นผีถึงจะแก้เรื่องผีแต่คนที่แก้เรื่องผีตอนเนี้ย EP เนี่ยกลับเป็นทนายกันเขารู้ว่าใครคือต้นเหตุเขารู้ว่าคนจะไปฟังเรื่องจากใครจากการไปเปิดตู้ล็อกเกอร์ของรักแล้วก็เห็นรูปของแฟนรักนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปตามหาคนชื่อเอกอะไรเงี้ยจนรู้ว่าบวชอยู่แล้วก็เอามานะครับผมนิมนต์มาเพื่อจะมาที่นี่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือได้เรื่องได้ราวมากกว่าปกติถึงได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าตกลงความต้องการของรักคืออะไรถ้าไปฟังแต่แม่ก็คืออะไรต้องการเงินชดเชยเห็นไหมเหมือนกับที่พีชกับตัวปังเข้าใจผิดก็คือต้องการเรียกร้องความยุติธรรมซึ่งมันทำให้เห็นว่าอีเรื่องพวกนี้รักไม่ได้ต้องการเลย
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่มันอาจจะต้องการแหละแต่มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวรักนะวินาทีก่อนตายแต่สิ่งที่ใกล้ตัวเขาที่สุดคือเขาอยากจะสวยก่อนที่เขาจะตายก็เลยเป็นเหตุแบบนี้ขึ้นมานะครับผมโอเคก็แต่เรื่องก็ไม่ได้บอกนะว่าโรงงานปิดตัวยังไงหรือไม่ได้เล่าว่าสุดท้ายแล้วรักจะตายแบบไหนตายเพราะอะไรตายยังไงเรื่องไม่ได้เล่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่อีกอย่างหนึ่งคือความไม่เล่าของเขาว่าเขาอาจจะเก็บไว้ขยี้ทีช่วงท้ายว่าอสังหาทั้งหมดที่มันขายไม่ออกหรือมันมีผีอ่ะแล้วมันมีคนตายอ่ะส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากความผิดของตระกูลนี้ก็ได้คือวิมานสุขมันก็ได้และเรื่องทั้งหมดมันจะกลับไปที่ต้นตระกูลของเขานะแล้วทำให้ตัวโฮมเข้าใจได้ว่าคำว่าบ้านคืออะไรคำว่าบ้านคือครอบครัวคำว่าบ้านคือที่อยู่อาศัยหรือคำว่าบ้านคือคนที่เขารักแล้ววันนี้ครับสำคัญโอเคอันนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้ต้องรอดูว่า EP น่าจะเป็นยังไงส่วนสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้เธอบอกว่า EP ที่แล้วอ่ะถ้ามันแบบว่าโอเคกับความแบบหวานระดับนั้นของเตนิวอ่ะเธอก็จะโอเคไปทุกตอนแล้วเพราะ EP นี้มันโอเคกว่าอีกอ่ะจริงๆมันโอเคกว่า EP ก่อนอีกคือมันจะมีความแบบกอดแขนกันกอดไหล่กันมันเบาๆเนาะแต่มันก็สมองไหลได้มันบอกว่ามีความแบบจับแข้งจับไม้จับมือกันกอดคอกันมีความเป็นห่วงกันอะไรอย่างนี้มีความแบบว่าแซวแบบว่าปังๆแบบเขาหล่อละสิเขาน่ารักเนาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าไปชอบเขานะชอบเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพี่จะชอบเองอะไรแบบนี้มีความรู้สึกว่าเขามาพูดที่ด้านหน้าห้องแล้วก็รู้สึกว่ามีความแบบใส่ตามันดูอ่อนโยนลงใจอ่อนลงหรือจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าเฮ้ยรำคาญไอ้นี่นู่นนี่นั่นหรือตีกันก็เป็นจังหวะที่เหมือนฟีลลิ่งเหมือนเตนิวมากๆความรู้สึกคือแบบมันเล่นได้เป็นเตนิวอะพร้อมๆกับแฝงเคมีความเป็นแบบว่าคู่จิ้นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอะไรที่รู้สึกว่าเราดูแล้วก็อมยิ้มแล้วก็มีความสุขแล้วก็ตลกเวลาเพราะว่าเราดูเขาเล่นกันก็นึกถึงว่ามันนี่คือนิสัยเตนิวเลยหรือว่าเป็นช็อตบางช็อตของเตนิวเลยอะไรเงี้ยหรือจะเป็นความแบบว่าน่ารักที่มันเกิดขึ้นในเรื่องมันก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็จิ้นไปได้เหมือนกันนะขนาดเขาดูเขาไม่ค่อยจิ้นกันเนาะ EP หน้ายิ่งกอดกันกลมกว่านี้อีกนะครับมีความเป็นไปนั่งปรับทุกข์ไปนั่งคุยกันอะไรเงี้ยอ่ะอย่างหน่อยน้อยอาคิดเขาก็บอกแล้วว่าแค่รู้ว่าเขาชอบอะไรกินอะไรอยู่บ้านแบบไหนไม่พอหรอกเราต้องไปรู้ถึงใจเขารู้จักกันให้มากขึ้นก็เลยบอกรู้จักมากกว่านี้ก็จีบแล้วนะรู้จักมากกว่านี้เดี๋ยวคุณโฮมเขาก็จะจีบตัวของพี่พีชแล้วนะขนาดว่า EP นี้ยังอุ้มขึ้นบ่าได้เลยและที่เหลือก็ไม่ขนามือแล้วแหละรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผม EP นี้ก็คือน่ารักเนาะจริงๆพอดูแล้วเนี่ยมีคนบอกไปดูตามพี่แฮมด้วยบอกว่าไปดู Move to Heaven เหมือนที่พี่แฮมแนะนำไปซีรีส์ที่ดีนะอยากให้ลองไปดูเหมือนกันนะฮะ Move to Heaven นะครับลองไปดูมันมีความคล้ายๆกันอยู่แต่ Move to Heaven ไม่ได้เห็นผีแต่เขาไปเคลียร์ความค้างคาใจหรือเคลียร์สิ่งที่คนตายอยากจะเจตนาเขาอยากจะทำแต่เคลียร์กับคนเป็นนะไม่ได้เกี่ยวกับคนตายหมายความว่าคนตายเขาอาจจะแบบว่าเป็นจดหมายสุดท้ายที่อยากจะส่งให้คนนี้แต่เขาดันตายก่อนเลยไม่ได้ส่งเรื่อง Move to Heaven เนี่ยคือเขาจะเอาจดหมายเนี่ยไปส่งให้กับคนที่ยังอยู่คนที่ผู้ตายหรือคนตายอยากจะส่งไปถึงซึ่งเราว่ามันคล้ายๆกันมันคือการที่ได้ทำอะไรที่เป็นเหมือนกับว่าช่วยชดเชยในช่วงเวลาสุดท้ายของคนตายให้แบบนั้นอะไรเงี้ยคล้ายๆกันแต่มันจะมาจังหวะนี้จะเป็นความคอมเมดี้และดูจริงจังกว่าเป็นแบบนั้นนะฮะผมก็รู้สึกว่าไวฟ์แบบนี้ดีแล้วชอบตอนที่เหมือนไซซีเล่นแบบเล่นน่าสงสารมากเล่นได้เหมือนแบบทั้งมาแต่งเป็นผีเนาะรวมถึงการที่เขาเล่นเหมือนแบบว่าผมมันคือของเขามีค่าเขาต้องรู้สึกกดดันตัวเองขนาดไหนรู้สึกผมร่วงเขารู้สึกเขาอยากจะสวยต่อหน้ากระจกคือเขาเล่นมีมิติมากๆเลยไซซีเล่นดีมากในเรื่องนี้นะรู้สึกว่าแบบโหชนะเลยอะคือบทเขาไม่ได้พูดนะเขามีบทพูดน้อยมากมันแค่แสดงผ่านสายตาและภาษากายแต่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยเก่งส่วนจังหวะขำบบบ้าเรื่องนี้ก็ขำดีตลกดีนะครับผมก็ถือว่าแต่ถามว่า impact ไหมกับความรู้สึกของการดู EP นี้ในเรื่องของแบบประเด็นของคนผู้ตายก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นมันก็เรื่องของแค่ทำวิกเนาะเพื่อจะมาสวมหัวอะไรเงี้ยเพราะแค่รู้สึกว่าตัวเขาเองอยากจะมีของรักหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นของมีค่าก่อนที่เขาจะจากไปนั่นคือผมหรือความสวยของเขานั่นเองที่แฟนเขาชมว่าผมเขาสวยมากสวยกว่าวิกทุกอันในที่นี้อะไรเงี้ยมันก็คือเป็นสิ่งที่คนตายหรือตัวรักเองก็อาจจะติดอยู่ในใจมาตลอดนะฮะแต่ปมรู้สึกว่าไม่ซึ้งเท่ากับ EP ก่อนเนาะที่เป็นเหมือนเรื่องบ้านเนาะอันนั้นเราว่าอันนั้นซึ้งกว่าเขารู้สึกคือแบบว่าบ้านพี่สวยมากเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ EP นี้จะไม่มีประโยคอะไรประมาณนั้นอารมณ์แบบอาจจะมีแค่เหมือนกับว่าใส่แล้ว
ผมสวยมากเลยก่อนตายเลยก่อนจะไปเกิดแล้วก็ดูคุณมีความสุขที่ได้ใส่มันก่อนที่เขาจะไปเกิดอะไรเงี้ยซึ่งคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ตรงนั้นก็คือตัวของพีชเพราะเขาเห็นเนาะคนอื่นมองไม่เห็นโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับบ้านหลอนออนเซล EP ที่ 2 ครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย